คนว่ายน้ำไหมไม่มีคนว่ายน้ำลูกมีแต่แมวน้ำ ปลาตาดูไหนปลาดาวไม่ได้อยู่ตรงนี้ค่ะตรงนี้เป็นแมวน้ำนะคะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูปลากระเบนลูกปลาเป็นอัปปะ